พี่เอางี้เลยเหรอเพลงอะไรเนี่ยไม่ร้องสักที มันมีแต่บรรเลงไงมันไม่ร้องสัก อ๋อตัดเป็นคัดดาวอินโทร ใช่เราไปให้เขาฟังบอกโอเคแต่พอตัดแผ่นปุ๊บเรายัดเข้าไปอีก มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอแต่งตัวก็ต้องไปหาเสื้อผ้าที่มีสปอนเซอร์ เราไม่สามารถที่จะแต่งตัวเองที่เราชอบได้ พี่เอางี้เลยเหรอเดี๋ยวเขาตำหนินะบอกมาเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง ตาไลท์ใครเล่นอยู่ป่ะคาไลโดสโคปถ้าไปตอนนั้นก็เล่นประชันกันอยู่แล้ว คือพี่นี่ก็ไม่ธรรมดาฝีมือขึ้นเสาบางทีขึ้นได้แต่ลืมเรียนที่จะปีนลงเพราะข้างบนลมแรงฝรั่งเก่งนะคนไทยเก่งแต่เล่นเหมือนกันหมดเลยมีน้อยที่จะเล่นแตกต่างเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องทบทวน ฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราว แสดงว่านอกจากเล่นดนตรีแล้วพี่โอก็จะไปเหมือนกับไปบรรยาย ครับใช่ เวลาไปบรรยายเขาชวนพี่โอบรรยายในเรื่องอะไรบ้างครับโดยส่วนใหญ่ ก็คงเห็นว่าพี่โอชอบไอ้สิ่งที่มันกระทบความรู้สึกหลายอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรเงี้ยฮะไอ้พวกนี้มันหล่อหลอมไม่ทำให้มันดนตรีมันเหมือนดนตรีมีชีวิตเลยใช่ไหมเราเห็นคือมันเกี่ยวข้องกับดนตรีด้วยมันเกี่ยวข้องล้วนๆเพราะว่าเราไม่ใช่ดูโจทย์จากใครโจทย์มันต้องเกิดจากเราเองใช่ไหมเราเห็นอะไรที่อย่างเช่นต้นไม้อย่างที่พี่บอกเมื่อก่อนสมัยที่ The Beach มาถ่ายทำที่ตอนนั้นพี่อยู่กระบี่พอดีเลยมาถ่ายตรงนั้นพอดีเลยแล้วใช่ไหมที่ดิคาบิโอใช่ที่เป็นเกาะมาหยาอ่าวมาหยาใช่นะแต่พี่ก็ตีฟินไปพี่ไปเรียนดำน้ำที่นั่นด้วยเล่นดนตรีนั่นด้วยสมัยนั้นดนตรีที่อ่าวนางยังไม่มีเลยพี่ไปเล่นจนชาวบ้านเขาไล่ต้องไปขอในอำเภอเขาบอกดังไปมันร็อกแอนด์โรลแต่เราก็เบาเสียงลูกหน่อยเขาบอกไม่ได้งั้นเล่นตั้งแต่บ่าย 3ได้ไหมเล่นบ่าย 3เลิกสัก6 โมงก็ไม่ได้ก็เลยนายอำเภอบอกคุณโอฬารไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวแนะนำให้พี่ก็เลยย้ายจากตรงนั้นไปเล่นที่ไรเลไรเลแม่งชุ่งสวยมากเลยเพราะมันจะเป็นโค้งใช่ต้องนั่งเรือไปขนเครื่องดนตรีไปเพราะว่าเจ้าของไอ้ไรเลบีชชื่อยะหยาเคยได้ยินยะหยาเนี่ยเป็นผมรู้แค่ว่าตรงแถวนั้นมันจะมีคล้ายๆรีสอร์ทชื่อรายาวดีป่ะใช่ดุสิตรายาวดีใช่ห้องคืนละ 80,000 ตอนนั้นใช่สมัยเกือบ30 ปีที่แล้วครับคือพี่โอก็ไปเล่นตรงนั้นฝรั่งอย่างเดียวแล้วไม่มีคนไทยหลงไหลยังไงแวดล้อมสมัยนั้นเป็นยุค GI อะไรอย่างเงี้ยดนตรีฝรั่งมันก็มากับวัฒนธรรมมากับคนแผ่นเสียงอะไรต่างๆมันก็มากับคนอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ทหารส่วนใหญ่บางทีเกณฑ์นะเขาก็เป็นนักดนตรีเก่าก็มีพวกทหารที่เข้ามาอยู่ที่แคมป์ใช่ครับยังตอนสมัยที่อย่างหลังจากนั้นพี่แหลมเขาก็ไปแถบเยอรมันไปสแกนดิเนเวียนไปแล้วว่ากลับมานี่ก็พี่ได้เข้าไปเล่นกับพี่แหลมในแหลมมอริสันแบนด์ที่พัทยาช่วงนั้นก็จะเป็นมันปีละ222ครับพวกอเมริกันก็ลงมาอีกในรูปแบบของไอ้พวกมารีนพวกฐานเรือโอ้โหแม่งเป็นนักดนตรีเยอะมากเยอะมากมาแรกๆมันไม่สนใจนะแม่งไม่สนใจดนตรีสนใจแต่หญิงไงเพราะแม่งอยู่บนเรือมาหลายเดือนบางทีจอดป๊กแม่งเข้าหาเก็บกดโอ้แม่งเอาหญิงอย่างเดียวพอเอาเบื่อแล้วแม่งก็มาถึงฟังดนตรีอยู่ที15 วันโคตรมันเลยมาแจมกันมาแล้วเยอะช่วงนั้นแสดงว่าการเล่นดนตรีพี่โอผมใช้คำว่าก็รับอิทธิพลมาจากฝรั่งอเมริกันแน่นอนเยอะเพราะว่าสมัยก่อนดนตรีนานๆเราจะได้ฟังดนตรีคลาสสิกฟังดนตรีฝั่งอังกฤษอะไรเงี้ยจากคนที่แบบมีเขาเรียกศิวิไลหน่อยแถวบ้านเขามีแผ่นเสียงเปิดเราก็ได้ยินนะแต่มากที่สุดก็คือกลุ่มคนที่เนี่ยอยู่ในยุคที่บอกเอาดนตรีมาคนนะครับดูดินักดนตรีแถบอีสานเล่นเก่งๆเยอะเพราะตอนนั้นเขาอยู่กับพวก GI ดนตรีก็จะมีทั้งหลายข้างนอกข้างในนะอยู่เล่นข้างนอกเล่นข้างในให้พวกระดับเขาเรียก
ในพันก็มี ครับ เล่นบาร์ข้างนอกก็มี พวกหัวหน้าหน่วยอะไรอย่าง อะไร นี้ อย่างนั้นนะครับ ฮะแล้วพี่โอครับผมอยากรู้นิดเดียวผมขออนุญาตแตะนิดเดียวผมอยากรู้ว่า ในเรื่องราวของวัฒนธรรมในยุคที่เป็นดนตรีช่วงที่มีทหารเข้ามาหรือเป็นแคมป์ GI เข้ามาเนี่ยคือหมายถึงว่าใครจะเข้าไปเล่นก็ได้เหรอครับในยุคนั้นไม่ใช่ มันต้องผ่านการคัดอ่ะไม่เล่นไม่ได้ ถ้าเกิดเล่นคือเล่นต้องเหมือนต้องเป๊ะและที่สำคัญต้องอิมพรไวส์ได้ยิ่งดี แต่ว่าต้องเหมือนแรกคนจะเล่นได้ต้องเหมือนด้วยต้องเหมือนก่อนต้องคัดอ่ะถูกคัดกรองเข้าไปคัดโดยใครครับก็ในกลุ่มของคนที่เป็นระดับหัวหน้านั่นแหละครับเขาบอกมันก็จะมีระดับรองมาอีกบอกเฮ้ยวงนี้ผ่านเราได้เลยไอ้วงนี้เล่นไปเล่นข้างในไม่ได้ระดับต้องเล่นอยู่ข้างนอกอะไรก็จะมีเหมือนแล้วโอรานพรหมใจถูกคัดเข้าไปโดยใครครับพี่โอตอนนั้นพี่ยังไม่ได้เล่นจริงจังหรอกเพราะว่าเรายังเรียนหนังสืออยู่เราตัดสินใจก็แค่ไปแจมกับพี่มาแค่เฉพาะแถวตาคลีเพราะเราอยู่เชียงรายมันใกล้มันใกล้มันทางเหนือหมายถึงมันจะมีหลายที่เหรอครับพี่โอครับมีตาคลีมีอุดรมีนครพนมมีโคราชครับมีสัตหีบอะไรอย่างเงี้ยน่ะคือแสดงว่าแคมป์ทหารมันจะมีหลายที่มีหลายที่ครับแต่ละที่ก็จะมีผมใช้คำว่าแหล่งบันเทิงใช่ครับใช่เพราะว่ามีแหล่งบันเทิงแล้วก็จะมีผู้หญิงทุกอย่างมันเป็นการเขาเรียกว่าสันทนาการหลังจากที่เหนื่อยแล้วบางทียังไม่รู้จะได้ไปลบหรือเปล่านะครับก็ต้องเอาสนุกไว้ก่อนเป็นพื้นที่พิเศษที่เขาจะมีจัดไว้รอบๆของค่ายเนี่ยมันก็จะมีแบบตามบ้านเรือนก็บางทีก็ทำเป็นผับบาร์กันครับแล้วพี่โอก็ได้รับการคัดเลือกครับเข้าไปพี่ยังไม่ได้เข้าไปเล่นตรงนั้นแต่พี่ไปกับพวกพักพวกบอกตามให้พี่ไปเล่นที่บาร์สตาร์ไลท์สตาร์ไลท์ใครเล่นอยู่ป่ะคาไลโดสโคปถ้าไปตอนนั้นก็เล่นประชันกันอยู่แล้วคือพี่นี่ก็ไม่ธรรมดาฝีมือสมัยนั้นน่ะมันหาคนคือหาตัวจับยากอะแต่ไม่คุยออกนะไม่คุยออกเลยกันเดี๋ยวเมื่อกี้คุยสาวก็ติดโอ้โหแม่งแบบพี่โอนะแต่เอาจริงๆคือต้องบอกคนดูก่อนว่าผมอะเคยมีโอกาสที่พี่โออะมารายการที่ผมทำบ้างมาผมมีโอกาสได้พบพี่โอหลายต่อหลายครั้งนะแต่ส่วนมากจะเป็นลักษณะการผมเชื่อว่าก็สัมภาษณ์ตามสคริปต์ในรายการหรือพี่โอก็จะโชว์ดนตรีอันนี้อัดไปยังเนี่ยอัดไปบ้างยังอัดแล้วอัดอยู่ครับอัดตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเอาจริงๆคือยังไม่เคยได้มีโอกาสได้ขอความรู้ในมุมของพี่โอซึ่งวันนี้เราก็คุยกันถึงเรื่องของ Hit Story ที่เป็นผมใช้คำว่ามันเป็นวงดนตรีที่เป็นทั้งตำราเป็นทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นทั้งปรากฏการณ์ของเมืองไทยก็คือเรื่องราวของ The Oran Project ก่อนที่มันจะมาถึงการก่อตั้ง The Oran Project คือเอาง่ายๆคือพี่โอก็ชอบดนตรีตั้งแต่เด็กละครับแล้วก็เดินสายเล่นดนตรีใช่ไหมครับครับแล้วก็เข้าไปเล่นอยู่ในแคมป์ GI กับพี่แหลมนี่ตอนหลังที่สุดพี่แหลมเขาเล่นก่อนพี่แหลมเขาไปเล่นอยู่เขาไปทางที่นครพนมไปทางอุดรครับของพี่จะมาสายเหนือแล้วแคมป์ไหนที่แบบผมใช้คำว่าดุเดือดสุดพี่โอในทางดนตรีนะพี่ว่าทางอุดรนครพนมวงดีๆเยอะวงดีๆเยอะยุคนั้นแต่อันนี้ก็ดีคาร์โลสโคปเล่นอยู่ที่ทางตะคลีอันนั้นอันนั้นก็ระดับปรมาจารย์เหมือนกันพี่กิติผมยาวขนาดนี้เหรอยาวแล้วตอนนั้นที่พี่โอเล่นนะครับหมายถึงว่าพี่โอเล่นกีตาร์ตั้งใจมาตั้งแต่แรกเลยไหมครับว่าพี่โอจะฉันจะเป็นร็อกแอนด์โรลฉันจะเป็นร็อกสไตล์ฉันจะเป็นร็อกสตาร์อะไรเงี้ยพี่โอไอ้ร็อกนี่มันเรามารู้ตอนหลังๆนี่เองเพราะเมื่อก่อนเราฟังดนตรีสุเทพวงศ์คำแหงนฤทธิ์อารีเพลงครูสุรพลสมบัติเจริญอะไรอย่างเงี้ยเพลงไทยซะส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าเพลงฝรั่งนี่จะน้อยมากก็เข้ามากับคนในกลุ่มของทหารในยุคที่เข้ามาเป็นทหารรับจ้าง GI นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ส่งต่อได้ทั้งแผ่นได้ทั้งอะไรมาฟังกันแล้วถึงจะหลังจากนั้นก็จะมีเขาจุกบ็อกซ์แล้วก็
ได้ฟังเพลงยอดเหรียญได้แกะเพลงอะไรกันแล้วก็เพลงก็ส่งต่อกันครับส่งต่อกันเล่นอย่างนี้นะเพลงนี้น่าสนใจนะแล้วนิตยสารต่างประเทศที่แปลมาจากต่างประเทศก็มีเราก็ได้อ่านหนังสือของพี่เล็กวงสว่างอะไรพวกนี้ครับแล้วตัวพี่โอมีศิลปินในดวงใจตอนนั้นไหมครับหมายถึงว่าที่มันทำให้เปลี่ยนเราสนใจในร็อกหรือผมชอบงานบรรเลงก่อนถ้าเป็นเพลงฝรั่งอย่างเช่นของShadows นะครับ Shadows Hank B Melvin อะไรเงี้ยครับผมว่ากีตาร์บรรเลงมันน่าฟังอะครับตั้งแต่ตอนนู้นเลยพี่โอครับแล้วก็เราก็มีความฝันว่าเราอยากจะแต่งเพลงแล้วก็เราไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าความรู้เราจะสามารถแต่งเพลงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราคิดอย่างนั้นแต่จริงๆเอาอย่างที่เรามองอย่างที่เรามองแล้วก็เขียนเพลงขึ้นมาแล้วก็แต่เมื่อก่อนเขียนเพลงจากเปียโนพี่พอเล่นเปียโนได้กับเป่าฮาร์โมนิก้าอะไรเงี้ยครับซึ่งแสดงว่าพี่โอตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าในขณะที่พี่โอก็เล่นดนตรีรับจ้างไปตัวพี่โอเองก็รู้อยู่แล้วว่าฉันอยากจะแต่งเพลงที่เป็นของฉันเองใช่ครับแต่งเพลงมานานแล้วก็พัฒนาในแบบของเราเล่นดนตรีเราเหมือนจะบอกได้ว่าเราหลังจากที่เราได้รับอิทธิพลจากดนตรีตะวันตกนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งอังกฤษอเมริกันอังกฤษและอเมริกาแล้วก็ทางสแกนที่จะเป็นดนตรีคลาสสิกอะไรบ้างทางยุโรปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มันผสมผสานกับสิ่งที่เราชอบความเป็นไทยเรามีฟีลลิ่งแบบไทยๆเราก็เขียนเพลงโดยได้รับอิทธิพลจากดนตรีคลาสสิกดนตรีแจ๊สดนตรีบลูส์บ้างร็อกแอนด์โรลบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอามาผสมเป็นตัวเราครับเขาไม่ได้เรียกผสมสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในสิ่งที่มันฝังลึกเราชอบเมโลดี้ผมถึงชอบดนตรีของ Shadows กับ Adventure ด้วยอะไรเงี้ยเพราะจะมีหลายๆคนเขามักจะบอกว่าพี่โอเป็นดนตรีสไตล์ร็อกแต่ในทางสำเนียงของพี่โอกีตาร์เขาบอกว่ามันเป็นร็อกที่หวานมากเวลามันเล่นขอความรู้ได้พี่โอเราฟังหรือเราแยกแยะหรือเรามองยังไงครับว่ากีตาร์แบบนี้ดุดันกีตาร์แบบนี้หวานนะกีตาร์แบบนี้มีสำเนียงแบบนี้นะคือพี่ไม่ได้มองเรื่องดุดันหรืออะไรแต่พี่มองเรื่องพี่จะเล่าเรื่องได้อย่างไรเหมือนเวลาคนเราพูดมันจะพูดมีหนักมีเบาครับดนตรีมันก็จะเป็นเหมือนไดนามิกมีสเปซใช่ไหมมีไดนามิกมีที่ของมันที่ควรจะอยู่มีความดังที่เราจะพูดถึงเรื่องอะไรแล้วก็ถ่ายทอดมาแล้วพี่เลิกร้องเพลงมานานแล้ว40 กว่าปีนะไม่ร้องเพลงเลยครับเราจะสมัยก่อนเคยร้องก่อนหน้านู้นเคยร้องเพลงแต่ว่าหยุดร้องไปเราก็ใช้กีตาร์ร้องเพลงซะมากกว่าในมุมมองของเราครับเข้าใจแล้วคือหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องสื่อสารด้วยเสียงของเราละก็เหมือนอย่างที่พี่บอกว่าผมเล่นดนตรีคนอื่นไม่ได้นอกจากเล่นเพลงตัวเองเล่นดนตรีโอรานอะไรอย่างเงี้ยThe Oran Project อะครับพี่โอมันเริ่มเกิดเป็นแนวคิดเกิดไอเดียตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่โอคือมันเริ่มจากตอนผมอยู่ออกจากแหลมมอริสันมาแล้วก็พยายามที่จะทำงานของตัวเองแต่มีช่วงหนึ่งไปชวนน้องๆเพื่อนๆซึ่งต่อมาเป็นวงโซดาครับเพื่อนๆพวกวงโซดาเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปทำวงมาเล่นมาช่วยโซดาก่อนเขาอยู่สึกจะอยู่แกรมมี่จะเข้าแกรมมี่รุ่นแรกๆเลยครับสมัยนั้นแกรมมี่ยังอยู่ที่ตึกเรียกว่าอาคารวานิชนะครับยังเช่าอยู่ยังเช่าที่ทำการอยู่แล้วก็เล่นมาเล่นโซดาได้อยู่ประมาณสักปีกว่าๆผมก็ออกได้อัลบั้มหนึ่งถูกไหมใช่ครับแล้วผมก็ออกมาแต่ระหว่างออก ผมก็จะต้องหาสมาชิกที่เราเห็นว่าเล่นกีตาร์มาแทนเราด้วยแล้วผมก็จะบอกทุกคนถ้าตำแหน่งไหนจะออกก็ต้องหามาเพื่อไม่ให้งานมันสะดุดครับผมก็ออกมาก่อนก็หานักดนตรีเข้าไปมือกีตาร์
คนต่อจากผมเขาก็อยู่อเมริกาเขาก็ต้องหาคนใหม่มาแทนอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นอันนี้คือสำหรับวงโซดาถูกไหมครับใช่ครับโซดาก็ทำอยู่ไม่นานโซดาก็แยกย้ายกันแล้วก็พี่โอก็มาเริ่มโปรเจกต์ดีโอลานครับซึ่งตอนนั้นพี่โป่งก็อยู่ด้วยช่วงนั้นผมก็ทำโอลานอยู่แล้วแต่ว่าเพลงที่เก็บไว้นะก็เอามาอยู่กับวงโซดาบ้างเป็นบรรเลงเงี้ยครับจะมีเพลงอะไรกุมภาพันธ์2528ทำไว้ตอนอยู่โซดาแล้วก็เอามาเป็นชื่ออัลบั้มโอลานด้วยเป็นงานบรรเลงแสดงว่ากุมภาพันธ์2528เป็นหนึ่งในเพลงที่อยู่ในอัลบั้มของโซดาใช่ครับแล้วพี่โอก็เป็นหนึ่งในเพลงที่เวลาไปแสดงจะเอาลงไปเล่นแต่ว่าไม่ได้ออกอยู่ในอัลบั้มเพราะว่าสมัยนั้นเขาบอกเพลงบรรเลงมันขายไม่ได้มันประมาณนั้นนะครับเขาเรียกเหมือนเขาเรียกพูดง่ายๆมิวสิกเอดิเคทมันไปไม่ถึงคือคนเราจะฟังเพลงก็ต้องมีเสียงร้องต้องตีกรอบให้แต่ไม่ต้องจินตนาการว่าเพลงนี้คืออะไรจะฟังเพลงบรรเลงคงไม่คุ้นเคยแต่เราเป็นนักดนตรีเนี่ยเราจะก้าวไปกับมากกว่าคนฟังอยู่แล้วเราจะทำเราจะมีมุมมองในมุมมองของเราต่อแวดล้อมที่มันจะส่งผลกระทบความรู้สึกของเราว่าเรานึกถึงเรื่องอะไรเราคิดเพลงนี้คิดถึงเรื่องเพลงอะไรครับถ่ายทอดฉะนั้นคนฟังก็จะฟังจากเราซึ่งบางทีเราใช้เวลาทำงานเป็นเดือนเขาจะได้ยินจากที่มันสรุปมาเหลือแค่ประมาณ4 นาที3 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือ arrangement แสดงว่าเพลงกุมภาพันธ์2528เป็นเพลงบรรเลงซึ่งตั้งแต่ยุคโซดาเนี่ยพี่โอเอาไปเล่นตามโชว์แต่มันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในสตูดิโออัลบั้มครับเป็นความเห็นอันหนึ่งของพี่เต๋อเรวัตบอกว่าไม่ต้องลงไม่ต้องลงเพราะพี่เต๋อเป็นโปรดิวเซอร์วงโซดาช่วงนั้นขออนุญาตถามตรงนี้พี่โอได้ไหมอยากรู้มากว่าคือยุคนั้นนะครับพี่โอที่พี่โอเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยุคที่นักดนตรีถ้าเล่นเพลงสากลเน้นเล่นเหมือนเน้นเล่นแบบให้ตรงเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงยุคนั้นนะครับพี่โอมันยังไม่ค่อยมีเพลงร็อกที่เป็นเนื้อภาษาไทยแล้วครับหรือมันยังไงพี่โอผมอยากมันเคยมีคนทำก่อนอย่าง The Fox ของพี่โชนนะบางชาก็ทำเป็นเพลงประกอบอะไรสักอย่างชื่อเพลงนางแมวผีนะครับแต่อันอื่นเนี่ยอาจจะมีก่อน The Fox เราก็ไม่รู้แต่ต่อมาก็จะมีเนื้อกับหนังวงFresh and Skin อะไรเงี้ยก็ทำแต่ก็พวกเราก็จะมีความแตกต่างกันทำงานกันหลังจากนั้นอยู่โซดาผมช่วงอยู่โซดาผมก็เขียนเพลงเก็บไว้เรื่อยๆจนถึงเวลาเราออกมาแล้วก็แต่ก่อนที่จะเป็นโซดานะจะมีนักร้องที่ไม่ใช่โป่งครับผมก็เห็นโป่งเล่นร้องเพลงตามโรงหนังช่วงเช้าก่อนหนังฉายวงผมสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่ผมจะไปเล่นกับพี่แหลมมวยสันเนี่ยผมก็มีวงพวกเราก็เล่นในโรงหนังตอนเช้ากันพี่โอก็มีวงตัวเองใช่ชื่อวงอะไรครับตอนนั้น Epitaph ก็จะเล่นเป็นวงที่ก็เล่นตามโรงหนังตามสถานบันเทิงใช่ครับเล่นตามไอ้สถาบันบ้างอะไรบ้างงานเลี้ยงบ้างอะไรแล้วแต่นะผมก็หลังจากนั้นวงก็ยุบไปผมก็ไปเล่นกับพี่แหลมมอริสันมาก็มาอยู่โซดามาเจอพี่โป่งได้ยังไงพี่โอถามก็เราตอนเช้าก็เราจะเห็นว่าเอ้ยวงอันนี้ดีเว้ยน้องคนนี้แม่งร้องเพลงดีพอได้คุยกันก็เฮ้ยความคิดความอ่านดีกับพี่โป่งเป็นคนที่ชอบเรื่องราวเป็นคนที่ชอบคิดเจ้าบทเจ้ากลอนผมว่าน่าสนใจก็เลยชวนมาทำงานร่วมกันนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่เวลาผมเขียนเมโลดี้ผมลองส่งให้โป่งดูลองจินตนาการดูสิเพลงนี้ประมาณไหนเรื่องราวประมาณไหนก็ส่งมาใกล้เคียงแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเรื่องเนื้อร้องให้มันลงตัวลมหายใจเวลาร้องเขินไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยได้มาร่วมกันตอนไปทำโซดายังช่วงนั้นก็วงโซดาไม่มีนักร้องเพราะนักร้องที่ผ่านเข้าไปวงโซดานี่อยู่ยังไม่สมบูรณ์แบบ
ผมก็เลยลองชวนโป่งเข้ามาร้องที่โซดาแล้วก็ไม่ลืมนักดนตรีคนหนึ่งที่เล่นอยู่กับโป่งคือพิทักษ์ศรีสังมือเบสพี่เบสพี่พิทักษ์ครับก็มาเล่นวงโซดาด้วยกันก็เลยกลายเป็นไลน์อัพนี้ขึ้นมาก่อนในนามโซดาก่อนแต่ที่พี่โอเล่าก็คือว่าโซดาเนี่ยก็คือทำได้ประมาณสักปีกว่าๆมีผลงาน1อัลบั้มโซดานี่เขามาหลายวงนะเขาเป็นสมัยก่อนเขาเล่นพวกSouthern Rock เล่นอะไรเงี้ยนะครับไปเล่นตามงานต่างๆตามมหาลัยอะไรต่างๆเนี่ยแต่พอจะทำเทปเนี่ยมันจะทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าวงการเพลงเขาไม่รู้ว่าพวกเธอเล่นอะไรกันทุกอย่างต้องเล่นเพลงไทยจะต้องเป็นวัยหวานต้องเป็นวัยหวานด้วยเป็นประมาณวัยหวานนะดนตรีดูวงโซดาดิเพลงอะไรอ่ะ มีเพลงอะไรมันก็ดีอยู่ดีมากอยู่เราไม่ได้พูดตรงแต่เราคิดอีกแบบหนึ่งแล้วไงช่วงนั้นอ่ะแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนก็ต้องลดอายุกันหน่อยนะให้เป็นอยู่ในกลุ่มวัยหวานอะไรเงี้ยเอาใจวัยรุ่นยุคนั้นอย่างเงี้ยเหรอครับพี่โอมันจำเป็นขนาดนั้นเลยแต่งตัวก็ต้องไปหาเสื้อผ้าที่มีสปอนเซอร์เราไม่สามารถที่จะแต่งตัวเองที่เราชอบได้ต้องเอาเสื้อผ้าจากร้านนี้ทำประชาสัมพันธ์ให้เขาอะไรเงี้ยครับเนี่ยเสื้อผ้าอะไรใส่บางทีไม่ได้เข้าตัวเลยแบบย้อยเย้ยอะไรก็ไม่รู้มันก็เป็นช่วงหนึ่งที่มันเป็นช่วงของการเดินทางของหลายๆอย่างที่มันหล่อหลอมเป็นดนตรีไทยในสุดก็สู่ยุคที่นักดนตรีหัวก้าวหน้าหลายๆคนน่ะก็มาอยู่ในส่วนกลางอย่างเช่นมีโอมชาตรีคงสุวรรณมาจากวงแถบราชบุรีคนนี้หัวก้าวหน้ามากก็ได้เข้ามาทำดนตรีให้Innocent อะไรเนี่ยแล้วมาอยู่แกรมมี่เพราะว่ามันทำให้ดนตรีแกรมมี่เป็นแบบอย่างอันหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นบทหนึ่งที่จะมีความหลากหลายครับนักดนตรีเก่งเยอะหัวก้าวหน้าเยอะอัศนีอะไรเงี้ยแสดงว่าตอนวงโซดาเนี่ยถ้าฟังพี่โอพูดตอนทำวงโซดาไม่น่าจะเป็นตัวของตัวเองในหลายๆเรื่องไม่ใช่เลยครับแต่เราอยู่เพราะว่าเราเหมือนเป็นพี่น้องกันเราก็อยู่ก็ทำงานร่วมกันพอถึงเวลาหนึ่งเราก็ต้องทำอย่างที่ตัวเองมองและรู้สึกนะเราต้องถามหัวใจสัญชาตญาณของเรามันต้องการแบบไหนมากกว่าจนกลายมาถึงการเริ่มต้นกับดิโอลานครับโอลานก็ต้องใช้ชื่อตัวเองเพราะว่าอะไรผมว่ามันถ้ามันมีอะไรผิดพลาดเราอย่างที่บอกทุกคนน่ะเรารับผิดชอบได้ตอนนั้นพี่โอกังวลถึงอะไรครับที่มันจะผิดพลาดก็ผมแค่เห็นพี่โอบอกเขียนในวิกิพีเดียบอกว่าตอนแรกพี่โออยากใช้คำว่าไทยแลนด์ด้วยซ้ำใช่จริงๆเรามองลึกเลยว่าถ้าเกิดเราเป็นคนหามเราเป็นคนหามแล้วทำอะไรผิดพลาดอย่างเช่นไปจีบสาวแล้วโดยที่แบบโอ้ทำให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะไรเงี้ยสมมติไปทำอะไรที่มันเสียชื่อเสียงประเทศไทยแล้วเราใช้ชื่อนั้นไม่ใช้ดีกว่าเลย Thailand Band ไม่เอาดิวลานโปรเจกต์เลยไม่ใช่ดีกว่าเลยใช้ชื่อนี้ขึ้นมาแล้วสมาชิกล่ะครับการรวบรวมหรือการเรียกหรือการชวนมาชวนคนที่ใกล้ตัวที่สุดคือโป่งแล้วก็พิทักษ์หลังจากที่ทางโซดาเขายุบวงก็ชวนเขามาอยู่แล้วก็ได้มือกลองชื่อกรุ๋งกริ๋งกรุ๋งกริ๋งครับไม่ใช่กรุ๋งกริ๋งนะกรุ๋งกริ๋งต้องมีรอพวกกลับกรุ๋งกริ๋งครับเขาคุยกับพ่อเขาบอกว่าใช้ชื่อกรุ๋งกริ๋งครับแล้วก็มาจากวงมาจากเพื่อนๆของโป่งกับทักอะไรเงี้ยนะเขารู้จักกันมาเล่นแล้วผมก็ชวนแตงโมเล่นเปียโนด้วยซึ่งพี่แตงโมก็ร้องในอัลบั้มแรกด้วยป่ะครับเพลงเดียวเล่นเปียโนแล้วแทนความห่วงใยใช่ครับก็จะมีสมาชิกในยุคแรกของ The Oran Project เนี่ย5ท่านพี่โอพี่โป่งพี่ทักพี่แตงโมพี่ดนตรี4ชิ้นแล้วก็ร้องโป่งอัลบั้มแรกของในนาม The Oran Project เนี่ยก็คือกุมภาพันธ์2528ใช่ครับถูกไหมครับคือ2528เนี่ยเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เราคือเขียนเพลงช่วงปี27และช่วงปี28เนี่ยมันเป็น
เป็นช่วงที่เราอยู่วงโซดา ครับโซดาเดี๋ยวใช่แล้วก็เขียนเพลงไปด้วยแล้วก็28นี้มีเรื่องกระทบจิตใจเราอะไรเงี้ยก็เลยจำเหตุการณ์นะเดือนตุลาจริงๆมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่กุมภาแต่เรามารู้เดือนตุลาแล้วก็เลยจดจำเอาว่าเหตุการณ์กุมภาพันธ์2528เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่หลงรักผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้บอกเขานะเขาแต่งงานอะไรประมาณนั้นอันนี้เอาออกก็ได้ไม่ออกก็ได้แล้วแต่หมายถึงว่าที่มาของชื่ออัลบั้มกุมภาพันธ์2528เนี่ยใช่มาจากความทรงจำใช่ครับประสบการณ์ส่วนตัวใช่ครับเดี๋ยวเขาแต่งงานช่วงตุลาแล้วเราก็รู้ตอนเดือนกุมภาพันธ์2528เขาแต่งงานช่วงเดือนตุลา27อ๋อ หมายถึงอันนี้เพิ่งรู้ผมว่าไม่ค่อยมีใครรู้หรอกไม่น่ามีใครรู้ด้วยเป็นเรื่องราวความรักของพี่โอเองคือรักแล้ววางฟอร์มไงไม่บอกเขาแล้วไงหมายถึงก็คบกันมาเรื่อยก็คบกันบ้างก็เจอกันบ้างอะไรเงี้ยครับเราภาระหน้าที่เราก็มีเยอะแล้วหมายถึงว่าจนในที่สุดคือเขาก็ไม่รู้มาบอกเขาตอนหลังนี่เองตอนนี้เขามีลูก4ครับ แต่หมายถึงว่าตอนนั้นคือหมายถึงว่าเขาแต่งงานตอนเดือนตุลาคม2527ใช่แต่พี่โอ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้แล้วพี่โอ๊มารู้ตอนกุมภาพันธ์2528แสดงว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าผมใช้คำว่าก็มันเรื่องมันประทับจิตอ่ะเราก็อยากจะเอาเรื่องเหล่านี้มาอยู่ตรงไหนก็ได้ที่มันถ้าเป็นหนังสือมันอาจจะเน่าแต่ถ้าเป็นเพลงมันจะยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับโหพี่โอขอบพระคุณครับเพิ่งรู้เอาภาษาวัยรุ่นเราเรียกว่าอกหักได้ไหมอกหักเลยก็ไม่ใช่อกหักแต่โทษตัวเองก็เลยบันทึกเรื่องนี้ไว้เป็นชื่ออัลบั้มแรกเลยครับแถมเป็นการประทับจิตที่ยาวนานมา40กว่าปีด้วยเพราะอัลบั้มนี้คืออัลบั้มผมเชื่อว่าเป็นอัลบั้มขึ้นหิ้งประวัติศาสตร์ของเมืองไทยไปแล้วนี่คือที่มาชื่ออัลบั้มของกุมภาพันธ์2528ครับเพราะว่าผมเชื่อว่าผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่าอัลบั้มแรกของพี่โอมันวางแผนปี30ครับแล้วแบบปี30แล้วทำไมพี่โอถึงใช้ชื่อว่า2528นะคิดดูต้องการสื่อสารให้ถึงขนาดที่ว่าต้องมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยอะไร February 1985ต้องมีชื่อภาษาอังกฤษเพื่อได้สื่อสารไงสื่อสารกับคนที่อ่านภาษาไทยไม่ได้ภาษาอังกฤษอยู่ด้วยอะไรเงี้ยด้วยความเคารพพี่โอแล้วตอนนั้นน่ะพี่ผู้หญิงคนนั้นทราบไหมครับว่าพี่โอตั้งใจบันทึกเหตุการณ์นี้เป็นเพลงนี้กับเรื่องราวนี้มาทราบหลังจากนั้นอีกประมาณสัก 6-7 ปีแล้วก็ยินดีเขามีครอบครัวที่ดีเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราก็ได้เขาอาจจะประทับใจอะไรบางอย่างที่ว่าเราเป็นคนเหนือเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่โอในอีกมุมหนึ่งก็เป็นคนโรแมนติกสุดๆเลยนะครับไม่รู้เหมือนกัน แต่อัลบั้มแรกก็ออกมาในนาม The Oran Project ผมถามพี่โออีกนิดนึงได้ไหมครับว่าแล้วทำไมแนวดนตรีของ The Oran Project ทำไมถึงอยากหรือทำไมมันถึงออกมาในสไตล์ที่ค่อนข้างจะเป็นฮาร์ดร็อกหนักแน่นแบบนั้นคือเครื่องมือที่เป็นกีตาร์เนี่ยผมเคยบอกกับน้องๆหลายคนมันจะเหมือนอาวุธอันหนึ่งอะที่มันมีเสียงแผดคำรามอะไรที่มันเราตะโกนอาจจะไม่ได้เท่าเสียงกีตาร์เพราะเสียงกีตาร์มันมีเครื่องขยายครับดังได้เบาได้เห็นไหมครับนั่นแหละก็เลยเราก็ชอบเล่นดนตรีเสียงดังด้วยมันรู้สึกมันได้ปลดปล่อยแต่ในอีกมุมหนึ่งที่พี่โอเล่าให้ฟังพี่โอก็ชอบแจ๊สพี่โอก็ชอบฟังเพลงสุนทราภรณ์ใช่ครับแล้วทำไมเราถึงบอกว่าตัวตนเรามันคือร็อก
ก็ร็อกแอนด์โรลเนี่ยร็อกเนี่ยก็คือสิ่งอะไรที่มันก็ได้ที่มันแน่นมันหนักอะไรประมาณนี้ตัวแทนนะครับแต่ว่าเราเป็นดนตรีร็อกที่มีเมโลดี้ครับมีท่วงทำนองที่เป็นพื้นฐานจิตใจของเราชอบดนตรีที่มันเล่าเรื่องด้วยเมโลดี้ท่วงทำนองอะไรอย่างเงี้ยครับครับแต่จริงเพราะในอัลบั้มกุมภาพันธ์2528เราเห็นเพลงหนักก็หนักเลยครับแต่เพลงที่จะหวานหรือเศร้าหรือมีเมโลดี้ก็โหผมเชื่อว่าดีมากเพลงหนักก็ยังมีเมโลดี้ครับตอนที่พอมาออกเป็นกลุ่มเป็นดิโอลานโปรเจกต์อะครับพี่โอออกกับทาง Milestone ถูกไหมฮะก็คือพี่สันถ้าผมก็จะไม่ใช่ออกนี่ก่อนเมื่อก่อนผมมีช่วงหนึ่งที่ไปคลุกคลีกับนักดนตรีแล้วก็ห้องอัดเสียงทองครับห้องอัดเสียงทองก็ได้ผมก็อัดเพลงของช่อง3บ้างว่าจะเพลงละครเพลงอะไรอัดเพลงให้อะไรนะหนังมีศักดิ์นาครัตน์ครับคุณอามีศักดิ์นาครัตน์เพลงให้แหม่มกลองทองเล่นเพลงให้หลายคนครับจำแทบไม่ได้ครับก็แต่ไม่ได้มีงานเยอะหรอกเพียงแต่ว่าเขาอยากจะให้เราเล่นให้คนนั้นคนนี้เราก็ยินดีแล้วตอนที่มาออกอัลบั้มแรกในนามดิโอลานนี้มีค่ายหรือเป็นของตัวเองเลยครับพี่ไม่กับเสียงทองเลยแต่มีข้อแม้เสียงทองเลยเราก็ต้องจ่ายเราต้องจ่ายด้วยแต่ว่าไม่มีเงินจ่ายครับเพราะว่ามันเยอะเหมือนกันแต่มีข้อแม้ว่าเราก็ไหนๆเราก็อัดเพลงให้ศิลปินในค่ายในอะไรอยู่แล้วครับให้โอกาสผมไหมผมจะทำอัลบั้มทำได้เลยเพลงแล้วก็อัดเพลงแล้วส่งเขาฟังเพลงอะไรเนี่ยไม่ร้องสักที มันมีแต่บรรเลงไงมันไม่ร้องสักไอเราก็แบบมันอลัมพบทอะก็เป็นภาษาอย่างที่พี่โออยากให้มันเป็นถูกไหมล่ะใช่แล้วยังมีคุณประกิตเป็นบริษัทเป็นเจ้าของเนี่ยครับบริษัททำสื่อทำโฆษณาทำอะไรครับประกิต FCB อะไรพวกนี้นะเขาก็ไปฟังเพลงไหนไม่เห็นร้องแล้วเมื่อไหร่จะร้องสักทีอะไรประมาณ เสร็จแล้วเราก็บอกตรงนี้เลยแต่ก็บอกหลายทีแล้วบอกว่าเพลงไฟปรารถนาขึ้นมาทำพบทก่อนมีเล่นหนัก distortion มีเสียงคลีนอะไรเล่นรูปว่าจะเข้าร้องก็หลายนาทีนะครับอย่างนี้ไม่ผ่านแน่ตัดออกก่อนเลยส่งให้เขาฟังแต่ทุกสิ่งทุกอย่างตัดเป็นคัดดาวอินโทรใช่เราไปเขาฟังบอกโอเคแล้วก็แต่พอตัดแผ่นพบเรายัดเข้าไปอีก ไอ้คนตัดชอบคนอยู่ในห้องตัดทอบอกพี่เอางี้เลยเหรอครับเดี๋ยวเขาตำหนินะบอกมาเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง แต่เขาก็ไม่รู้นะจนออกมาขายมาเขาก็ไม่เข้าฟังคือมันก็คือเพลงที่มันเขาถือว่าดนตรีที่มันเป็นที่มันไม่มีเสียงร้องนะมันเวลาไปส่งตามสถานีเนี่ยมันจะทำให้ดีเจเขาเปิดไม่ได้ใช่มันไม่ใช่ส่วนสำคัญเลยที่จะกระตุ้นคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามความเชื่อเขานะครับคือยังไงต้องมีเสียงร้องในมุมมองของธุรกิจเพลงคนที่ทำธุรกิจด้านเพลงเขาเชื่อแบบนั้นแต่ในมุมของนักสร้างสรรค์อย่างเราเชื่อเราแบบนี้ครับว่าจะพี่โอด้วยความเคารพครับพี่โอก็เข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึงแบบใช้ชื่อดิโอลานดีกว่ามีอะไรรับผิดชอบเองตัดคัดดาวก่อนให้เขาฟังก่อนแล้วที่พี่โอบอกว่าแต่มันต้องมีเงื่อนไขในการทำงานอัลบั้มนี้มันคืออะไรครับก็คือหลังจากที่อัลบั้มขายได้พอประมาณแล้วถึงเขาให้เขาหักค่าใช้จ่ายในห้องบันทึกเสียงแล้วก็เท่าไหร่ก็ไม่รู้ขอให้ได้มีงานตัวเองได้ออกสู่ค
คนทั่วไปครับซึ่งใครอย่างอื่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะมันถือว่าสะดวกกว่าตอนอยู่โซดาเพราะอยู่โซดาจะถูกตีกรอบให้เป็นแบบโน้นให้เป็นแบบนี้เล่นเพลงแบบนั้นนะแบบนี้นะตลาดเขาต้องการแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่ของเรานี่ไม่ทำหนึ่งถึงตลาดเราคิดถึงเรื่องของทัศนคติที่เรามีต่อแวดล้อมแล้วก็ใช้ดนตรีเป็นเรื่องเราล้วนๆเลยตอนอยู่สิงห์ทองเขาให้อิสระตั้งแต่เขาเพลงให้เขาฟังมีความเห็นอย่างไรก็โอเคแต่เขาก็เลือกที่ตัดเพลงไปโปรโมทคือเพลงแทนความห่วงใยยังไม่มีคนรู้จักเลยเหรอครับไม่มีประมาณอีก 4-5 ปีหลังจากนั้นแสดงว่าตอนแรกนี่คืออย่าหยุดยั้งไม่มีคนรู้ไม่ใช่เพลงโปรโมทด้วยไม่ใช่ตอนแรกที่อัลบั้มออกมาครับพี่โอกระแสตอบรับจากอัลบั้มในช่วงแรกอะครับเป็นยังไงครับสำหรับกุมภาพันธ์2528เล่นอะไรกันวะเนี่ยดังชิบหายประมาณนั้นตอนนั้นกระแสดนตรีอะครับพี่โอในยุคที่พี่โอออก The Olan Project อัลบั้มแรกอะร็อกมาหรือยังมันยังไม่มีร็อกอะมันยังไม่มีที่มันเป็นพูดยังไงดีมันจะต้องมีการจัดระเบียบในเรื่องของดนตรีหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือจะไปศาสตร์โครงเหมือนเพิ่งไปโกรธใครมาก็ไม่ได้เราต้องที่จะใส่ใจในเรื่องของการเรียบเรียงการทำให้ทุกอย่างมันสอดคล้องกันได้ระหว่างทำนองเนื้อร้องอะไรเรื่องความเร็วของเพลงไดนามิกของเพลงอะไรเงี้ยมันต้องไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมอย่างที่เรารู้สึกได้เพราะเราก็เติบโตมาจากดนตรีที่มันดนตรีตะวันตกนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าทำไมดนตรีเขาถึงดังกว่าดังในหมายถึงว่าเสียงดังมีมิติมากกว่าดนตรีไทยสมัยก่อนที่เราฟังนะครับก่อนร้องเพลงเพียงคำเดียวที่ปรารถนาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ดนตรีเป็นอีกแบบนึงใหญ่กว้างหนักอะไรเงี้ยผมจำได้จากความทรงจำผมครับพี่โอในตอนที่ผมเริ่มรู้จัก The Olan Project อัลบั้มแรกผมมารู้จักตอนผมประมาณสัก13-14 ขวบซึ่งเอาตรงๆมันก็จะหลังจากปี30มาประมาณสัก 5-6 ปี 4-5 ปีผมมาเริ่มรู้จักแต่ในยุคนั้นเนี่ยผมก็ต้องเรียนตรงๆว่าอย่างเองก็จะฟังเพลงอยู่บ้างแต่ก็จะรู้จักอย่างที่พี่โอบอกเลยตอนนั้นก็จะรู้จักอะไรดีล่ะที่พอรู้จักบ้างพี่ๆ Royal Sprite รู้จัก Innocent วงพลอยGrand X เมื่อก่อนเขาเล่นร็อกแต่ว่าเขาไม่ได้ออกอัลบั้มที่มันเป็นร็อกหนักๆแต่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาเขาไปเล่นดนตรีเนี่ยก็จะถูกอย่างอภิพันธ์วงศ์ยฤทธิ์ที่เป็นเจ้าของรายการมัมเมเลดคลับเขาจะสร้างวงมัมเมเลดซึ่งก็เป็นเพื่อนๆกันทั้งนั้นน่ะสร้างวงมัมเมเลดก็มี2รุ่นหมูไคลโดสโคปรุ่นที่2ก็เวลาไปเล่นดนตรีสมัยก่อนเราก็ไปเล่นที่สวนลุมที่เวทีหมุนนั่นนะครับจะมี PM5 มี Grand X มีหลายๆวงเล่นนั่นGrand X จะถูกให้ร้องเพลงของMolly Hatchet อะไรเงี้ยอภิพันธ์ก็จะเลือกให้แบบเล่นดนตรีเขาเล่นร็อกดีมาก Grand X แต่ด้วยเคยว่าสภาพอะไรที่มันในคนส่วนใหญ่ชอบเพลงแบบไหนเขาก็ต้องทำในเรื่องของการค้าแต่เขาดนตรีเขาดีมากนะ Grand X คือพี่โอกำลังจะบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยมันก็ต้องเล่นตามเทรนด์ตามกระแสนิยมครับฮะซึ่งความทรงจำผมมันจะเป็นเพลงประมาณนั้นมันไม่มีใครเอางานของเราไปออกได้ถ้าไม่มีทุนเราไปออกงานตัวเองสื่อยังไม่มีใช่ไหมฉะนั้นก็ต้องตามในทุนว่าตรงนี้นะถึงขายได้เราก็ต้องตามเขางั้นผมถามเลยแล้วทำไมพี่โอตอนนั้นถึงกล้าที่จะทำ The Olan อัลบั้มแรกออกมาเป็นสไตล์แบบนี้แล้วพี่โอไม่ห่วงเรื่องเราไม่รู้อะไรเลยไม่รู้เรื่องว่าทิศทางจะเป็นไงขอให้เราได้เล่นอย่างที่เราชอบอย่างที่เราต้องการหรือคนเขาเรียกว่ามุทะลุผมเป็นคนหนึ่งที่แบบมุทะลุดุดันเอาเรื่องครับ
แล้วมันใช้เวลานานไหมครับกว่าอัลบั้มนี้จะเริ่มเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รู้จักในหมู่คนฟังเพลงถ้าเอาวัดจากพี่โอเองที่ได้ยินนะครับก็ใช้เวลาพอสมควร มันมีนี่วงหนึ่งเล่นดนตรีดีมากเลยแต่งเพลงก็ดีวงดอนผีบินอันนั้นเขาก็ออกไล่เลี่ยกับวงโอลาเลยนะใช่ครับแต่ว่าบริษัทเขาไม่มีบริษัทใหญ่ๆที่ไปเอางานเขามาเผยแพร่ครับแต่จริงผมว่ามีหลายวงที่ไม่ได้เข้ามาสู่กระบวนการของการทำประชาสัมพันธ์ครับฮะซึ่งดอนผีบินตอนนั้นผมก็จำได้มาใกล้ๆกันเลยใช่ครับมาใกล้ๆกันเลยหนักพอๆกันด้วยเขาดนตรีเขาอีกแบบหนึ่งปรัชญาเป็นอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่คนเราอาจจะมองข้ามไปอะไรที่เป็นทั้งเขาเรียกขาวดำดีชั่วให้มองให้ออกอะไรเงี้ยดนตรีเขาแบบนั้นผมว่าดีนะดีผมขอถามไปถึงวงพี่น้องของพี่โออีกวงได้ไหมครับตอนที่พี่โอออกในนามดิโอลานอะแล้วพี่คาไลโดสโคปก็ออกไล่เลี่ยกันไหมครับหรือออกก่อนหรือออกหลังครับพี่โอพอจะจำได้ไหมครับน่าจะไล่กันผมน่าจะออกก่อนคาไลโดสโคปฮะคิดว่านะน่าจะออกก่อนเพราะตอนนั้นคาไลโดสโคปก็จะเล่นประจำนะครับเล่นประจำแล้วก็พอหลายๆอย่างเหมือนมีคนเดินทับหน้าอะไรก็จะเอาตามว่าเขาศักยภาพเขามีกันอยู่แล้วครับอย่างที่บอกรอคนเปิดเงี้ยนายทุนก็มีส่วนครับเพราะว่าเราสื่อเมื่อก่อนเราจะทำเองเพื่อจะไปอยู่ในวงกว้างของการประชาสัมพันธ์มันไม่มีมันก็ต้องบริษัทให้โอกาสผมทำประชาสัมพันธ์ให้คุณแบ่งเปอร์เซ็นต์กันจะแบ่งยังไงครับเพลงโปรโมทเพลงแรกของกุมภาพันธ์2528ครับแทนความห่วงใยแทนความห่วงใยใช่ครับแล้วทำงานไหมครับเพลงนี้ในตอนนั้นนะครับไม่นานผมเครื่องดนตรีหลายชิ้นผมเล่นเองก็มีเป็นโนบ้างเบสบ้างตอนอัดนะครับตอนอัดครับใน recording ตัว master คือพี่โออัดเครื่องดนตรีเองครับมีหลายชิ้นครับที่ผมอัดแล้วการทำงานในอัลบั้มนี้ก็คือแต่ว่าจริงๆทำงานก็คือ5ท่านนี้ที่พี่โอบอกก็มาช่วยกันนั่นแหละยังกิ่งนี่เขาไซด์รีดดิ้งผมก็เขียนโน้ตให้เขาก็กรองอ่านว่าตีได้เลยเขาเป็นครูสอนอยู่ที่ยามาฮ่าเนี่ยผมกิ่งเนี่ยครับแล้วก็อัดเราบันทึกเสียงพร้อมกันก่อนแล้วก็ไลน์คุณโยธินฤทธิพงษ์ชูสิทธิ์เขาก็จบมาจากทางนิวซีแลนด์หรือว่าทางออสเตรเลียก็เรื่องเอนจิเนียร์เนี่ยเขาว่าเทคนิคใหม่ๆมาอยู่ที่ห้องอัดเสียงทองนะครับคุณโยธินหัวก้าวหน้ามากเขาก็จะเอางี้สิไลน์มาทุกคนสามารถที่จะอีดิทได้อะไรเงี้ยผมว่าก็ดีแล้วก็ผมยืนอยู่ในคอนโทรลกลองอยู่ในสตูอยู่มุมโน้ตเราได้ยินเสียงกลองเข้ามาอยู่เราก็เล่นกีตาร์กลองก็ได้ยินเสียงกีตาร์ที่เราเล่นว่าตอนนี้ใครจะอีดิทอะไรก็แทนความห่วงใยน่าจะเป็นเพลงโปรโมทที่ทำให้ทุกคนรู้จักกับ The Oran Project ผมขออนุญาตมาพูดถึงอีกเพลงหนึ่งที่มันดังมาจนถึงทุกวันนี้คืออย่าหยุดยั้งเพลงนี้พี่โอก็แต่งเองใช่ครับคือทุกเพลงผมแต่งเองหมดอะทำนองผมเรียงผมแต่งเองหมดแล้วก็คำร้องให้โป่งคนเขียนคำร้องแล้วผมก็มีการขยับแก้ไขบ้างนิดหน่อยแต่เพลงอย่าหยุดยั้งแล้วก็เพลงใช่ครับอย่าหยุดยั้งเมื่อก่อนเนื้อไม่ใช่อย่างนี้นะเนื้อนี่ปัจจุบันที่เราได้ยินเป็นเนื้อร้องอันดับที่2อันดับแรกจำไม่ได้แล้วไม่ใช่อย่างนี้แต่ไม่ใช่เนื้อนี้ไม่ใช่เนื้อนี้เดโมก็มีแต่ว่าหาไม่เจอละเป็นคาสเซ็ตหาไม่เจอเอามาให้โป่งฟังเคยให้โป่งฟังโป่งยังหัวเราะเลยบอกแปลกดีแต่โดยเนื้อหาคอนเซ็ปต์ก็จะแบบเดียวกันนี่แหละใกล้กันพี่โอเคยได้ยินกระแสหรือข่าวตั้งแต่ยุคนู้นเลยเคยได้ยินบ้างไหมครับว่าเพลงของพี่โอทั้ง2เพลงเนี้ยในอัลบั้มเนี้ยทั้งตัวอย่าหยุดยั้งแล้วก็แทนความห่วงใยมันเคยเป็นเพลงที่ช่วยให้คนรอดชีวิตจากการฆ่าตัวตายผมเคยไปเจอที่ภูเก็ต
เลยมีพี่โอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นคุณเชื่อไหมเนี่ยฉันน่ะหมดหวังแล้วหลายเรื่องประดังประเดเข้ามาฉันไม่สามารถจัดการได้แต่พอได้ยินบางคำในเพลงอยากยังทำให้ฉันมีสติขึ้นมาได้ไม่ทำร้ายตัวเองไม่ฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยครับได้ยินมาหลายครั้งผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าอะไรก็ตามที่มันในมุมมองที่มันเท่ากับคนเริ่มมีสติคิดได้จากสิ่งที่มันบางคนบอกว่าเป็นเรื่องไกลตัวกันไปเรื่องเพลงมันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับชีวิตการดำเนินชีวิตมันอาจจะไม่ใช่แต่ว่ามันอย่างที่ผมบอกมันยกระดับการคิดยกระดับการไตร่ตรองยกระดับจิตใจของคนไม่มากก็น้อยพอเรามันมีการไตร่ตรองเท่ากับเราได้คิดเยอะๆครับไปใช้กับการทำงานที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ที่ใดการคิดที่มันหล่อหลอมเรามาให้เราเป็นคนคิดทบทวนเพราะว่ามันใช้ได้ทุกที่ครับตอนนั้นพอพี่โอได้ยินคนเข้ามาพูดแบบนี้ในฐานะเราเป็นคนที่แต่งมันให้ความรู้สึกแบบไหนกับเราโอ้ดีมากเลยเราก็รู้สึกยินดีกับเขาแล้วก็บอกว่าถ้าอะไรที่มันดีจากบทเพลงที่ไหนก็ได้ไม่ว่าเป็นของใครก็บางเพลงเนี่ยเขาเขียนจากสิ่งที่มันมีที่มามันกระทบจิตใจของคนนักประพันธ์เองก็เก็บมาทบทวนคุ้นคิดนะว่ามันสามารถที่จะนำพายกอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าไอ้สิ่งที่เราได้ยินเนี่ยแม้แต่เสียงนกเสียงลิงเรถ้าเราได้ยินถ้าเราผ่านไปเฉยๆมันก็ผ่านมันก็ไม่มีอะไรแต่ทำไมต้องมีเพราะว่ามันหมายถึงฤดูกาลมันหมายถึงความสมบูรณ์แวดล้อมดีอะไรก็ดีมีอาหารมีอะไรให้นกเขียดกาหรือต่างๆมันก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ครับว่ามันดีตอนที่พี่โอแต่งเอาแทนความห่วงใยก่อนก็ได้ครับมันถูกแต่งจากอะไรคือมันไอเดียทั้งสองเพลงนี้เขียนจริงๆเป็นงานบรรเลงยังก็เป็นงานบรรเลงตอนนั้นผมไปอัดเพลงให้ใครไม่รู้เขียนตั้งแต่ยังนี่เขียนเป็นเพลงบรรเลงตั้งแต่อยู่โซดาครับแล้วก็หลังจากนั้นโป่งได้ยินบอกเฮ้ยขอเขียนเพลงนี้ผมเขียนที่โรงถ่ายรัชฟิล์มครับที่แถวโน้นทางนั่นไปผมเขียนที่นั่นแล้วก็เกือบสมบูรณ์แล้วก็มาสมบูรณ์อีกทีก็ไปทำเดโมที่35แล้ว35สตูดิโอแถวลาดพร้าวแล้วเนื้อเพลงทำไมถึงมันกลายมาเป็นเพลงที่มันทรงพลังมันให้พลังได้ขนาดนี้พี่โอไม่ได้คุยกันนะและที่สำคัญโป่งเป็นคนมีจินตนาการแล้วก็เป็นคนที่เห็นในหลายๆอย่างเห็นเด็กเห็นอะไรที่มันบางทีไร้ทิศทางในการดำเนินชีวิตเพราะว่าลำพังอยู่ในโรงเรียนอย่างเดียวที่มันไม่มีความหลากหลายความหลากหลายก็เป็นความหลากหลายที่จะไม่ได้เพราะว่าเด็กๆมาแต่ละที่แต่ละทิศมันไม่มีความสมบูรณ์ฉะนั้นบทเพลงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราถ้าใส่ไปได้จากสิ่งที่เราเห็นว่าเด็กๆควรจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากบทเพลงผมว่าต้องทำมาทิศทางนี้เพลงที่ให้กำลังใจให้ทิศทางให้การคิดไตร่ตรองผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับถึงมาทิศทางนี้กันนะครับแทนความห่วงใยก็เหมือนกันครับเหมือนกันทางความห่วงใยก็เป็นบรรเลงผมก็เขียนเพลงเหมือนจริงๆแทนความห่วงใยก็เป็นบรรเลงเหมือนกันครับแทบทุกเพลงเป็นบรรเลงทั้งนั้นนะแสดงว่ามันขึ้นต้นจากเพลงบรรเลงก่อนครับที่นี้ลมหายใจสำคัญเลยเวลาผมเล่นกีตาร์สั้นยาวโป่งจะต้องทำให้ได้อย่างที่เป็นการร้องแบบกีตาร์เลยโอเคเพราะถ้าเกิดเราเขียนจากคำร้องมาเลยตามมันจะไม่มีอะไรคำมันจะเท่ากันหมดถูกไหม
ตั้งแต่ดาดีดาดีดีดาดีดาดีจนตอนปุ๊บมันจะมียาวมีสั้นเพราะว่า duration แสดงว่าหมายถึงการร้องและลมหายใจต้องตามกีตาร์ครับนั่นมันถึงจะเป็นแบบฉบับที่ผมคิดเนี่ยแล้วเวลาโป่งร้องเฮ้ยลมหายใจต้องแบ่งอย่างนี้นะโป่งนะร้องแบบนี้ขยักนี่เนาะแล้วปล่อยไปหูยพี่โอ๊คเปิดโลกหลายอย่างโอ้เพิ่งรู้ว่าโอเคคือถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้เมโลดี้นำหมายถึงว่าใช้ซาวน์นำแล้วก็แบ่งลมหายใจดีๆมันจะได้อารมณ์ที่ต้องการสื่อสารบางเพลงนี้โป่งบอกโหร้องยากมากอย่างเพลงเพราะรักเนี่ยลมไปสุดแล้วก็ต่อไปเลยเธอส่วนมันสูงสถานเพราะลมจูบนั้นแต่แกเธอกับร้อนทั้งไฟร้อนแรงลมเลียนั่งตอนนี้นะดาดีดาดาดีดาเดดาดาดีดาดาดีเธอเตวดีดีดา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 ดีดีเนี่ยร้องยากเพลงนี้ร้องยากแบ่งลมไม่ดีร้องยากใช่แล้วอารมณ์มันต้องมาได้ทั้งหมดด้วยนะใช่เพราะว่าถ้าโดยเฉพาะโป่งเนี่ยเขาเป็นคนอย่างเห็นว่าเขาร้องเพลงเนี่ยร้องด้วยอารมณ์จริงๆนะครับเสียงเขาเป็นสิ่งที่มันถูกประทานมาให้แต่ร้องด้วยอารมณ์นี่สำคัญเพราะเขาเข้าถึงสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้เขาเห็นนะครับเห็นและเข้าใจถึงถ่ายทอดเพลงร้องช้าเร็วเขาร้องเพลงฟังดูให้ดีมีอารมณ์ทุกเพลงอัลบั้มที่2ก็ใช้เวลาประมาณ2ปีคำดีโอรานโปรเจกต์หูเหล็กใช่ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยอัลบั้มแรกยังทำงานไม่หมดเลยผมใช้คำนี้ถูกต้องไหมฮะใช่ครับแล้วอัลบั้ม2ความต้องการในการหรือสิ่งที่ต้องการสร้างในอัลบั้มหูเหล็กคือชื่อนี้โหดมากพี่โอมายังไงหูเหล็กนี่โอ้เป็นคนคิดขึ้นมาเลยคำนี้เป็นคำที่ทุกคนชอบครับพวกที่ชอบฟังเพลงหนักๆก็คือไม่สนใจที่มันจะเข้ามาในหูแล้วมันมีปัญหาส่วนประสาทหรือเปล่ามันจะดังแค่ไหนมาเถอะกูหูเหล็กเว้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วคอนเซปต์ในอัลบั้มนี้แหละครับต้องการให้หนักขึ้นเหรอใช่ครับทดสอบอุปกรณ์ใหม่ๆด้วยครับคือหมายถึงว่าตอนนั้นพี่โอมีอุปกรณ์ใหม่ๆมาบางทีใหม่ๆก็จนเราก็เห็นข้อผิดพลาดนะมันบางทีบางเสียงมันก็ใหญ่เกินไปล้นอะไรเงี้ยนะแสดงว่าอัลบั้ม2หูเหล็กเนี่ยใช้คำว่าเป็นอัลบั้มทดลองได้ไหมทดลองในเสียงบางอย่างครับดีว่าคุณโยธินเนี่ยอย่างที่ผมบอกเขาเก่งมากหมายถึงเจ้าเทคโนโลยีเขาพยายามหาเราต้องการนี่เขาบอกเอาอย่างนี้สิเขาโอ้ยังได้เลยอย่างนี้ได้ยังต้องอย่างนี้โอ้เทคนิคใหม่ๆอัลบั้มหูเหล็กฟีดแบ็กเป็นยังไงครับไม่เคยรู้สิแต่คนหลายคนหลังจากนั้นก็แรกๆก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นก็คือหูเหล็กนี่ถือว่าเป็นอัลบั้มปิดบริษัทเสียงทองพอดีแล้วอัลบั้มหูเหล็กใช้เวลานานไหมครับพี่โอหมายถึงว่าในการทำงานอัลบั้มนี้หรือพี่โอมีเพลงเตรียมไว้อยู่แล้วคือช่วงนั้นก็อยู่ไปมาระหว่างพัทยาครับกับกรุงเทพเพราะว่าต้องเล่นกลางคืนแล้วเล่นที่บาร์แถวพัทยาด้วยคือผมจะไม่นอนเลยผมจะขับรถจากพัทยามาถึงห้องอัดประมาณ 8 โมงเช้าหรือบางทีช้าก็ 10 โมงอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าพี่โอก็เลิกจากเล่นกลางคืนใช่ครับโอ้สมัยก่อนเล่นกลางคืนเลิกก็น่าจะดึกครับเมื่อก่อนดึกได้ตี 3 ตี 4บางทีแล้วพี่โอก็ขับมาแล้วก็อัดต่อคือผมจะทำดนตรีให้เรียบร้อยก่อนโป่งนี่ตามมาทีหลังครับโป่งนรงค์หินเหล็กไฟนั่นน่ะมาเล่นดนตรีด้วยกันอยู่พักหนึ่งพี่โอทำกับเสียงทองได้2อัลบั้มครับก็คือหูเหล็กเนี่ยเป็นอัลบั้มเสียงทองปิดครับเสร็จแล้วก็ไปคือเขาอยากเปลี่ยนเพลงแล้วก็เราไม่เอาแล้วก็มโนพุตานมีวันหนึ่งไปนั่งกินข้าวด้วยกันบอกเฮ้ยร้านโอ้เพลงขอซื้อได้ไหมอัลบั้มหูเหล็กเดี๋ยวจะเปิดบริษัท Milestone เป็นช่วงที่พี่ซันกำลังจะเปิด Milestone แล้วก็
งั้นซื้อไปสัก2 อัลบั้มเลยตั้งแต่ชุดกุมภาพันธ์228ซื้อคือพี่ชายคนโตของพุทธานเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับคุณประกิตด้วยครับนาวาเอกธีรศักดิ์พุทธานพี่อินเนี่ยเป็นคนโตครับผมก็เอาไปราคากันเองมิตรภาพขายมโนก็ทำประชาสัมพันธ์ใหม่ปกนี่เพลทเก่าไม่อยู่แล้วก็ต้องอย่างกุมภาพันธ์ก็ต้องทำปกขึ้นมาใหม่ครับก็แสดงว่ามันกลายเป็นมาสเตอร์อีกสเต็ปหนึ่งตอนที่มาอยู่กับพี่ซันเป็นโคโซอินที่อะไรฟานอมิกซ์แล้วครับแต่ว่าไอ้หูเหล็กนี่เป็นล้วนๆเลยแล้วก็มโนก็ไปจัดการใหม่ทำเป็นออริจินอลที่เป็นปกเทปออกแบบเองครับอะไรอย่างเงี้ยครับดิโอลานโปรเจกต์อะครับพี่โออันนี้ขออนุญาตผมอยากรู้จริงๆมันเราใช้คำว่าตัวพี่โอเองอะเริ่มรู้สึกได้ว่าดิโอลานเริ่มฮิตในกลุ่มคนฟังกลุ่มคนฟังกว้างเนี่ยพี่อ้อมเริ่มรู้ตัวเมื่อไหร่หรือมันเริ่มดังตอนไหนทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้จริงไม่รู้ครับแต่ผมแค่รู้สึกว่าคนรู้จักเรานักดนตรีรู้จักเราครับยอดขายพี่โอได้ตามบ้างไหมครับตอนที่ทำอัลบั้มแรกออกมาอัลบั้ม2ออกมาอัลบั้ม3ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันเช็คไม่ได้หรอกแม้แต่บริษัทใหญ่ๆที่เอาเพลงโอฬารไปร้องเขาแจ้งยอดมาผมว่าไม่ใช่หรอกRS ไงครับเอาไปให้ดังพันกรร้องจริงๆจะขอไปให้คนนั้นร้องชื่อโดมปกรณ์ลำบอกอย่าเลยอย่าให้ขณะโป่งมาขออย่าอยู่ยั้งเพื่อจะร้องในอัลบั้มหินเหล็กไฟหรือซันผมยังไม่ให้ไปเลยบอกอันเวอร์ชันเก่าที่เวอร์ชันที่2ที่มันอยู่ในโอฬารคลาสสิกมันดีอยู่แล้วไม่ต้องเอาไปโป่งเขาก็ไม่เอานะโป่งเขาถือว่าเขาก็ลบในการตัดสินใจของผมแต่ถ้าเกิดทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีเรื่องใหม่ๆผมว่ามันก็น่าจะทำแต่ในสุดผู้ใหญ่ขอร้องว่าให้คุณดังพันกรไปร้องครับแต่พี่โอก็ยินดีก็โอเคลองดูไม่ให้ดังพันกรร้องก็ลองให้น้องคนนี้ร้องดูก็ร้องดีดนตรีก็ทำใหม่ดีหมดเลยดีเป็นดนตรีของเด็กยุคใหม่ผมว่าดีครับแต่ยอดขายไม่ต้องถามถึงไม่ได้ตามดิโอลานโปรเจกต์มีทั้งหมดกี่อัลบั้มครับพี่โอเท่าที่ผมดูกุมภาพันธ์2528หูเหล็กไตรภาคนับไหมครับไตรภาคนับมีสับถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งไตรภาคทำกัน3-4 วงครับแล้วก็ลิขิตดวงดาวครับลิขิตดวงดาวนี่อยู่กับ Perfect Record ของชลบุรีค่ายนี้เป็นค่ายแบบ heavy metal หนักเลยเพลง thrash metal อะไรเงี้ยแต่เหมือนแต่ละอัลบั้มพี่โอก็ไปผมเชื่อว่าเขาเรียกอะไรไดนามิกหรือดนตรีมันหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะพี่โอเนาะปัจจุบันผมไม่ค่อยเล่นดนตรีหนักแล้วมันเป็นไปเองอ่ะผมก็เล่นกีตาร์ที่มันจะเบาๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นมันคือมันไปอัตโนมัติอย่างเงี้ยเหรอครับพี่โอครับก็คือเราเหมือนจะอิ่มตัวบ้างกับเสียงดังๆแต่ผมว่าทุกวันนี้ยังมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ก็เล่นเสียงดังเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันคลีนกว่าเดิมโอ้แสดงว่าเราหูหนวกนี่วะไม่ดีเสียงตัวเองร้องเล่งเต็มที่ลิขิตดวงดาวก็อีก1อัลบั้มดิโอลานคลาสสิกนับไหมครับนับได้ด้วยเป็นอัลบั้มที่เป็นคอนเซปต์ของมโนพุทธานบอกว่าน่าจะทำเป็นอะคูสติกบ้างแล้วก็เชิญป๊อปเดอะซันมาด้วยฟีเจอริงครับเก่งเลยสุดยอดคนนี้ผมมีคำถามอันนี้ไม่รู้พี่โอถ้าสะดวกตอบจะขอบพระคุณครับอยากรู้แค่ว่าในแต่ละอัลบั้มของ The Oland Project ถ้าเกิดเราดูในผมใช้คำว่าไลน์อัพสมาชิกจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเหมือนกันด้วยเหตุผลอะไรครับพี่โอในแต่ละอัลบั้มว่าความเหมาะสมครับเหมาะสมนั่นหมายถึงว่าเขาทนกับสิ่งที่เราอยากให้เขาทำได้ไหมบอกว่าอย่างนี้ผมไม่ชอบอย่างนี้ฉันไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยก็เราก็ต้องหาคนที่มันเหมาะสามารถที่จะถ่ายทอดในอุปกรณ์นั้น
ในคอนเซ็ปต์นั้นๆใช่ครับอ๋อแต่มือกลองเยอะนะมือกลองโอฬารเยอะใช่เยอะหลายคนเยอะพี่เอกมันก็เคยมาร่วมใช่ครับมีวง Green Apple Apple อยู่คนหนึ่งชื่ออะไรชื่อชินชื่ออะไรครับเล่น Green Apple ยุคหลังมาเล่นอยู่ด้วยอยู่พักหนึ่งโก้คาราบาวก็ใช่เขาไปอยู่คาราบาวเพราะว่าอยู่โอฬารไม่มีงาน ไม่หรอกอาจจะแบบคอนเซปต์โน่นนี่นั่นไง แต่แสดงว่าแต่ละอัลบั้มอ่ะพี่โอก็จะเอาคอนเซปต์และดนตรีเป็นตัวนำในการที่จะเลือกทุกสิ่งครับให้มันเข้ากับคอนเซปต์ที่พี่โอวางก็มันเหมือนผมไปพูดดนตรีมาจากผมล้วนๆแบบมองผมล้วนๆอาจจะไม่ถูกจริตคนอื่นแต่ผมว่าเรามีความรู้อยู่แค่นี้เรามีสิ่งที่เราชอบเราก็ต้องถ่ายทอดมาเรื่อยๆถ่ายทอดเรื่อยๆแต่อัลบั้มปัจจุบันนี้15-16 ปียังทำไม่เสร็จเลยผมว่าจะถามถึงอะไรต้องพูดเลยทำอยู่ใช่ไหมไม่คือก็ไม่ได้ว่าหยุดยังทำอยู่แจ็คทวงแล้วทวงอีกเมื่อไหร่แล้วแต่มึงนะโอ้อันนี้มัน15-16 ปีแล้วมันยังเนี่ยแต่ก็มีเพลงอยู่บ้างแหละมีอยู่บ้างมันติดอะไรครับอัลบั้มใหม่ของ The Oran Project ที่ต้อง 15-16 ปีแล้วยังไม่เสร็จมันติดอะไรครับพี่โอแจ็คบอกว่าไม่เห็นเสร็จสักเพลงเลยบอกมีเพลงเสร็จงั้นเอาทำเพลงอื่นบ้างมาให้ฟังอีกหน่อยสิเอามาสักเพลงนึงก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่เสร็จอยู่ดีมันไม่มีเนื้อร้องผมจะทำบรรเลงแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวในเรื่องของน่าจะเป็นเวลานะครับแต่ตอนนี้แจ็คบอกว่าคือเราสัญญากันว่าจะต้องอัลบั้มนายต้องดูแลโอฬารครับแจ็คสาวครับเจษฎาพัฒนถาบุตรเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ดื่มคิดกันคุยกันแล้วก็จะทำงานร่วมกันครับพี่โอมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้ผมเชื่อว่าคนดูเขาฝากถามมาว่าอย่างพี่โป่งเนี้ยทำไมถึงหยุดร่วมงานกันตอนนั้นตอนนั้นไม่ใช่มีปัญหาอะไรก็หรอกเพียงแต่ว่าอาจจะเนี่ยอย่างที่บอกว่าความเหมาะสมเวลาเริ่มไม่ตรงกันละอะไรเงี้ยก็เรื่องการจัดการเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ผมยุบวงเลยนะผมยุบวง2 ครั้งนักร้องต่อจากโป่งก็จริงๆก็ทดสอบหลายคนนะครับแล้วก็ในสุดผมก็ต้องยุบวงแล้วก็โป่งก็ช่วงนั้นก็ไปทำวงหินเหล็กไฟเพราะว่าเป็นจังหวะพอดีมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วอย่างอื่นไม่มีเรายังบ้านอยู่ติดกันเหมือนเดิมตอนนั้นอัลบั้มไหนฮะที่พี่โป่งออกไปหูเหล็กจบพี่โป่งก็ออกไปใช่ครับถูกไหมครับซึ่งก็เป็นไปด้วยผมเชื่อว่าเป็นด้วยคอนเซปต์เวลาที่มันไม่ลงแล้วก็หินเหล็กไฟพอโป่งไปทำดนตรีหินเหล็กไฟมันก็เป็นเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นเป็นตัวเดินเรื่องอีกอันหนึ่งซึ่งงดงามผมว่าหินเหล็กไฟหินเหล็กไฟเดอะซันอะไรเงี้ยดนตรีดีมากซึ่งถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพอหลังจากอัลบั้มหูเหล็กเนี่ย The Oran Project ยุบไป1 ครั้งเราใช้คำนี้หรือพักวงแล้วก็กลับมาในอัลบั้มไตรภาคลิขิตดวงดาวลิขิตดวงดาวใช่ลิขิตดวงดาวแล้วก็สักพักก็พักวงตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจพักวงครับพี่โอครับ The Oran Project หาคนที่เหมาะสมหลังจากลิขิตดวงดาวใช่ครับเพื่อแต่ว่ายังทำงานกันอยู่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสมาชิกอย่างกลองเปลี่ยนเป็นปิงปองที่เล่นหินเหล็กไฟปัจจุบันเปิดเล่นเบสอะไรเงี้ยดูบ้ามาเล่นเปียโนแต่ว่าบางคนไม่รู้ว่าโอฬารยังมีวงตัวเองอยู่ก็ถึงไม่จ้างแล้วบอกค่าตัวแพงเกินไปไม่หรอกผมเรียกไป1,30,000,000 ปียังไม่มีใครจ้างเลยพี่โอมันก็ค่าเงินบาทนะพี่โอเนอะพี่โอไปคิดเป็นค่าดอลลาร์ไม่ได้ไงแต่เอาเป็นว่าคือหลังจากลิขิตดวงดาวผมใช้คำว่าThe Oran Project ก็ยุบวง
แล้วก็ไม่ได้มีการทำงาน ผมยังทำงานใหม่ๆอยู่แต่ไม่ได้ทำงานเป็นสตูดิโออัลบั้มที่ออกมาใหม่ยังครับยังทำอยู่16 ปีแล้วยังไม่เสร็จครับแต่จะเสร็จเร็วนี้แหละงั้นเราก็ใช้คำว่า The Olan Project ยุควงไม่ได้โอลานก็จะวงผมก็จะไปเล่นตามที่ต่างๆก็ไปเล่นอยู่เรื่อยไปคอนเสิร์ตโน่นคอนเสิร์ตนี้ก็ไปครับครับเอาที่เคลียร์ให้ชัดก็คือว่าคือ The Olan Project ถ้าในนามการทำงานของสตูดิโออัลบั้มที่เป็นผมใช้คำว่าเป็นนิวซองทั้งหมดก็คือลิขิตดวงดาวเป็นอัลบั้มสุดท้ายถูกไหมครับเพราะว่า The Olan Classic เป็นการหยิบเพลงฮิตเพลงเก่ามาเรียบเรียงใหม่ถูกไหมครับแต่หลังจากลิขิตดวงดาวจบเนี่ยไม่ได้แปลว่า The Olan Project ยุบแต่อยู่ในระหว่างการทำอัลบั้มใหม่ซึ่งมันผ่านจากตรงนั้นมาจนถึงวันนี้ยังอยู่ในระหว่างการทำอัลบั้มใหม่อยู่ แต่ในขณะเดียวกัน The Olan Project ก็ยังเล่นคอนเสิร์ตยังรับโชว์ซึ่งก็มีไลน์อัพที่พี่โอเคยกรุณาหลานที่มาออกรายการหลายๆรายการไม่ว่าจะเป็นนักผจญเพลงก็ดีหรือ Songtopia Lifehouse ก็ดีก็จะมีถ้าผมจะไม่ผิดนะครับพี่โอมีพี่ก้อเป็นนักร้องมีพี่หนึ่งเล่นเปียโนมีพี่โอเล่นกีตาร์เบสล่ะครับพี่โอเบสต้นเป็นหนุ่งหนิงพี่หนุ่งหนิงกลองตอนนั้นเอกมันมั้งแล้วตอนนี้ถ้าไลน์อัพปัจจุบันกลองมีอยู่2 คนครับนักร้องผมจะเอานักร้องเข้ามาใหม่คือคุณจักรชวินได้คุยกันแล้วถ้าเข้ามาได้ผมว่าเขาถ่ายทอดบทเพลงโอฬารได้ดีมากครับและกีตาร์เก่งด้วยต่างหากเดี๋ยวนะอันนี้คือผมใช้คำว่าข่าวใหม่มากนะครับยังไม่มีใครรู้ครับหมายถึงว่า The Olan Project ตอนนี้คือพี่โอมีพี่ก้อเป็นนักร้องนำอยู่แล้วซึ่งพี่ก้อก็จะยังอยู่ก็นี่เขาอาจจะต้องไปทำงานของเขาแต่ว่าบางทีเรามีงานที่ไปตรงนั้นเพื่อความเหมาะสมต้องมีก้อไปด้วยแต่ตอนนี้พี่โอกำลังจะมีนักร้องใหม่แล้วของ The Olan Project คือพี่จักรชวินใช่ครับคุยกันแล้วด้วยคุยแล้วก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่อย่างเช่นใจสั่นเลยนะอาจจะใช้ชื่อว่าอย่างเช่นว่า Olan and the Voice นะผมก็คัดนักร้องคนนี้ให้เหมาะกับเพลงแบบนี้ผมจะเขียนเพลงให้เขาผมหาได้ประมาณ4 คนละไอ้คนนี้ผมจะเขียนเพลงให้เขาเหมาะกับเพลงแบบนี้อันนี้ Country Western อันนี้เป็น Pop เป็นอะไรผมจะเขียนให้เขานี่ Rock หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแสดงว่าเป็นโมเดลเหมือนกับพี่โอคืออัลบั้มของพี่โอแต่เดี๋ยวจะเชิญใครมาเหมาะกับแต่ละเพลงใช่ครับในแต่ละอัลบั้มหรือในงานที่พี่โอทำมาเหมือนมันประสบความสำเร็จในทุกๆอัลบั้มในมุมของการได้ทำงานออกไปการได้สื่อสารสิ่งที่พี่โอคิดออกไปมันมีมุมที่ไม่สำเร็จบ้างไหมครับในมุมของ The Olan Project ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่มีนั่นเราถือว่าเราทำได้ดีที่สุดอะเราจะเห็นแต่แค่บอกว่าเราเห็นข้อบกพร่องเพื่อที่จะได้แก้ไขแต่สิ่งที่มันออกมาไม่สำเร็จเราถือว่าได้ทำแล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราจะพัฒนาต่อไปในทั้งหลายๆเรื่องกับการบันทึกเสียงเรื่องมุมมองใหม่ๆครับซึ่งถือว่าที่ผ่านมามันคือความสำเร็จในทุกขั้นตอนของโยก็คงระดับหนึ่งครับแล้วก็เวลาเราทำงานเราก็ทุ่มเทอยู่แล้วครับชอบมุมคิดแบบนี้จังเลยครับขอบพระคุณครับมันให้กำลังใจดีมันไม่ได้แปลว่าต้องไปมองที่ยอดเสาอย่างเดียวถูกไหมพี่โยแค่ได้ทำมันก็เอาไว้พัฒนาไม่ได้มองว่ามันคือจุดล้มเหลวก็ขึ้นเสาอ่ะบางทีขึ้นได้แต่ลืมเรียนที่จะปีนลงเพราะข้างบนลมแรงลมแรงพบเริ่มกลัวยิ่งสูงยิ่งหนาวเครื่องบินมาชนหรือเปล่ามีอะไรมากระทบไหมเอาลงไม่เป็นอีกมองปุ๊บขาสั่นอีกครับก็มันเป็นวิธีคิดอันหนึ่งที่เด็กควรจะไตร่ตรองบ้างผมว่าผมขออีกเรื่องเดียวได้ไหมผมอยากรู้อีกเรื่องเดียวเพราะว่าหลายคนจะรู้อยู่แล้วถ้าเกิดใครเล่นกีตาร์
จะรู้อยู่แล้วว่าพี่โอก็ถือว่าเป็นผมเชื่อว่าถ้าผมพูดไปพี่โอก็จะถ่อมตัวอยู่ดีแต่เราเชื่อกันว่าในการพูดถึงนักกีตาร์ของเมืองไทยพี่โอถือว่าเป็นปรมาจารย์ที่หลายๆคนยกย่องให้เป็นมือต้นๆของประเทศอยู่แล้วครับรวมไปถึงพี่โอก็ได้รับการทำงานร่วมกับ Fender ให้เป็น Ambassador มีกีตาร์รุ่นพิเศษของพี่โอออกมาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบวกกับที่พี่โอก็มีโอกาสไปร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดดนตรีหรือไปบรรยายอะไรต่างๆมาเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่โอมองฝีไม้ลายมือของนักกีตาร์รุ่นใหม่ๆบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับแนวโน้มทิศทางมันเป็นยังไงอยู่แล้วมันจะไปยังไงเก่งครับเด็กรุ่นใหม่เก่งเพราะว่าสื่อเดี๋ยวนี้มีเยอะแต่ว่าเราจะเห็นว่าทุกมุมโลกครับเล่นกีตาร์เหมือนกันหมดเลยนึกออกไหมฝรั่งเก่งนะคนไทยเก่งเลยแต่เล่นเหมือนกันหมดเลยมาคล้ายๆกันมีน้อยที่จะเล่นแตกต่างผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องทบทวนเป็นตัวเองทบทวนนะคือไม่ต้องเก่งแบบคนอื่นนะแต่เก่งแบบวิธีคิดเราผมว่ามันน่าจะเพียงพอเพราะคนเขาจะมองคนจะสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เรานำเสนอมันไม่ใช่เรื่องของความช่ำชองบนเฟรตบอร์ดแต่เป็นเรื่องการที่จะถ่ายทอดออกมาโน้ตแต่ละโน้ตมันต้องผ่านกระบวนการคิดต้องมีเหตุอยู่เสมอว่ามันเกิดจากอะไรจะถ่ายทอดเรามีความเข้าใจแบบนั้นดีขนาดไหนเราเข้าใจอย่างถ่องแท้มากกับบทเพลงที่เราบอกว่าเราจะถ่ายทอดเรื่องเหล่านี้เราเข้าใจมันดีไหมต้องถามตัวเองครับนักกีตาร์ที่ดีคุณสมบัติควรจะต้องยังไงก็เวลาเราคุยกันนะเขาจะเล่นกีตาร์เหมือนที่เราคุยที่จะเคยเจอนะเราคุยกันนะเขาสุภาพอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนมีจิตใจที่ดีเอื้อเฟื้อเวลาเขาเล่นกีตาร์เสียงกีตาร์ก็จะเหมือนที่เขารู้สึกเลยเพราะเราเป็นคนชอบคิดว่าเฮ้ยโอ้เล่นกีตาร์เก่งเว้ยเล่นกีตาร์เหมือนที่ตัวเองพูดเลยอะไรเงี้ยเราจะเห็นเด็กก็เนี่ยนั่นมันเป็นความหวังบางอย่างสำหรับส่วนหนึ่งที่มันขับเคลื่อนดนตรีบ้านเราครับเล่นกีตาร์ให้เป็นตัวเองนั่นแหละครับนั่นคือคุณสมบัติที่นักกีตาร์ที่ดีควรจะมีครับมันไม่ได้พูดเกินเลยมันเป็นพูดเด็กสามารถทำได้เราเห็นสตีฟเรย์วอนหรือว่าเอริก คลัปตันเจฟแบ็กอะไรเขาเล่นเก่งจะเป็นแบบเขาไม่ได้หรอกเราต้องเป็นตัวของตัวเองครับเราอาจจะไม่เก่งแต่เราเก่งในแบบฉบับของเราครับสุดท้ายแล้วจริงๆครับสำหรับพี่โอแล้ว The Oland Project หมายถึงอัลบั้มนี้นะครับหมายถึงว่าในนามของวง The Oland Project มันให้มันสร้างมันเปลี่ยนอะไรในชีวิตพี่โอบ้างครับก็สังคมดนตรีสังคมนักวิชาการสังคมเรื่องศิลปะเรื่องวิทยาศาสตร์ครับหลายๆเรื่องที่เราไปสัมผัสมันเกี่ยวข้องกับดนตรีเรามีความสนใจหลากหลายเรื่องดาราศาสตร์เรื่องอะไรเราก็สนใจครับซึ่งหมายถึงว่าในทุกๆงานเพลงของดิโอลานพี่โอก็เอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาในการคิดคอนเซ็ปต์เพลงในทุกๆครั้งบางทีเรามองด้วยมิติหลายๆอย่างเรามองจากข้างบนครับเรามองมาตรงนี้แต่ไม่ได้บอกว่าเรามองแล้วเราเข้าใจนะแต่เราต้องเปลี่ยนในวิธีมองเราจะเห็นว่า10 คนเนี่ยเขาอยู่รวมกลุ่มกันเขายังไม่เหมือนกันเลยแต่มีอะไรที่เขาจะสนใจเราบ้างก็คือสิ่งที่มันน่าฟังจากเราคือเรื่องเรารู้เรื่องอะไรบ้างเรารู้เรื่องวิทยาศาสตร์เราเรื่องศิลปะรู้เรื่องดนตรีแล้วก็ถ่ายทอดมาไม่มากเราก็ต้องฟังเราบ้างแหละถ้าเราทำออกมาได้ดีที่สุดนะครับผ่านการกระบวนการคิดของเราเดี๋ยวโปรเจกต์ใน4 อัลบั้มที่ผ่านมา5 อัลบั้มสิพี่โอมีเพลงไหนที่ชอบเป็นพิเศษบ้างไหมครับชอบทุกเพลงแหละ ผมคาดแล้วผมจะได้คำตอบแบบนี้ แต่ยืนยันนะครับพี่โอว่า The Oland Project ไม่ได้ยุบอยู่ในระหว่างการทำอัลบั้มใหม่
รอฟังนะครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่โอ ครับ